สวัสดีครับนานักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้เราจะมารีวิวลอกไพลอตนะครับเป็นลอกหยดน้ำนะครับลอกตัวนี้ก็น้ำหนัก190กรัมนะครับส่วนความเลื่อนนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงครับ13ลูกปืนแล้วก็รอบ 6.3 ครับนี่นะครับตัวกล่องก็จะเป็นกล่องกระดาษนะครับตัวนี้เป็นหมุนซ้ายที่ผมซื้อมาให้หลานลองเล่นนะครับตัวนี้ผมประมูลมาในกลุ่มเดี๋ยวเรามาลองเปิดกันดูนะครับเจ้าตัวลอกก็จะอยู่ในถุงนี้นะครับในลอกก็จะมีไดอะแกรมนะครับในกล่องที่เขาแถมมาแล้วก็มีถุงนี่นะครับตัวลอกก็จะเป็นอย่างนี้เป็นลอกทรงหยดน้ำนะครับระบบหน่วงแม่เหล็กลื่นนะครับลื่นพอสมควรนี่นะครับตัวลอกระบบหน่วงเป็นระบบแม่เหล็กนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดฝาข้างให้ดูนะครับการเปิดฝาข้างก็คือบิดลงไปครับปุ๊บแล้วก็ดึงออกมานี่ครับหน่วงแม่เหล็กตรงนี้ก็จะเป็นสปูลนะครับสปูลเป็นสปูลนี้เลยก็วิธีใส่ก็ใส่กลับคืนนะครับให้มันตรงล็อกก็ประกบเข้าไปเหมือนเดิมครับก็หมุนบิดกลับคืนใช้งานได้เหมือนเดิมครับแล้วตัวนี้ราคาไม่แพงนะครับเหมาะสำหรับมือใหม่มากๆเลยสำหรับมือใหม่ที่กำลังหัดตีนะครับหัดใช้หยดน้ำหัดตีนะครับส่วนแขนก็จะเป็นแขนแต่งนี้เลยครับหล่อๆไปเลยสีดำอย่างนี้นะครับเท่ๆเลยดำเงาถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกด Subscribe ให้ช่อง Channel YouTube ของเราด้วยนะครับครั้งต่อไปเราจะมารีวิวลอกตัวไหนก็เดี๋ยวติดตามชมกันนะครับขอบคุณครับ